สวัสดีค่ะบุ้ยเม่ค่ะจาก Homeland Music นะคะก็วันนี้นะคะเราจะมีการมาตอบคำถามนะคะ50คำถามกับทุกคนกันนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปตอบคำถามนะคะทุกคนก็ฝากให้ทุกคนนะคะกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็กด subscribe ช่อง Homeland Music ไว้ก่อนนะคะชื่อปุ้ยเม่ค่ะชื่อจริงชื่อนภศร วิรยุทธวิไลค่ะวันเกิดวันที่20 มกราคม 2540 ค่ะส่วนสูง164 เซนติเมตรค่ะเลือดกรุ๊ป ARH positive ค่ะสีที่ชอบก็คือจริงๆหนูไม่มีสีที่ชอบอะหนูเป็นคนที่แบบว่าชอบสีนี้ในการที่มันอยู่บนของสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่ได้ฟิกสีตายตัวว่าแบบเราชอบสีอะไรเงี้ยมากกว่านี่ค่ะตอนเด็กๆเพื่อนตั้งให้ว่าเป็นมีขาวเพราะตอนเด็กๆแบบเป็นแบบเด็กตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผิวขาวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็เลยเรียกว่ามีขาวโยกว่าสับแบบว่าแบบหนูจะเป็นคนชอบพูดแบบอะไรเงี้ยเป็นคนเรียบร้อยค่ะไม่เรียบร้อยก็ต้องแบบสนิทกันประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ยถึงจะแบบว่าเผยด้านที่ไม่เรียบร้อยออกมาบอกว่าไม่แบบไม่น่าแบบปีนต้นไม้ได้ไม่น่าเล่นอะไรแบบโอ๊ยแต่หนูก็ไม่ปีนต้นไม้นะสิ่งแรกที่ทำตอนตื่นนอนก็คือเอาเป็นเมื่อก่อนก่อนนะสิ่งแรกที่ทำตอนตื่นนอนเมื่อก่อนคือใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าเป็นคนสายตาสั้นมากหรือว่าใส่แว่นอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยจะมองอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าสั้นตอนนั้นสั้น800อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ทำเลสิกแล้วฉะนั้นสิ่งแรกที่ทำหลังตื่นนอนก็คือปิดนาฬิกาปลุกเลื่อนหน้านาฬิกาปลุกเหรอหูเยอะมากนี่เดี๋ยวให้ดูไอ้นี่ให้ดูว่ามีนาฬิกาปลุกเยอะแค่ไหนนี่เห็นไหมเที่ยงคืนใช่ไหมอันเนี้ยเริ่ม6 โมงแล้วเซต6 โมงเซต7 โมงจะเยอะหน่อยแล้วก็8 โมงเนี่ยอันนี้คือนาฬิกาปลุกของหนูก็คือเลื่อนไปเรื่อยๆใช่ค่ะแต่ว่าหน้าที่การงานบังคับให้เราต้องตื่นแล้วของห่วงตอนนี้เหรอตอนนี้น่าจะเป็นโทรศัพท์ละกันใช่เพราะว่าคนรับเยอะ ก็ต้องเพลงมุมสิคะทุกคนมือสรรเสริญน้องเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงของข่าวค่ะหนูชอบกินของข่าวมากกว่าของหวานเป็นคนไม่ชอบกินหวานแต่ก็ชอบกินขนมนะชอบกินขนมที่ไม่หวานชอบรสอูมามิได้ไหมอร่อยทำเป็นค่ะแต่ว่าไม่ค่อยมีใครกล้ากินทำกินทุกอย่างเลยแต่ว่าไม่ค่อยมีใครกล้ากินแล้วก็ไม่ค่อยสำเร็จด้วยไม่ว่าทำได้แต่ว่าอร่อยไหมไม่รู้ตอนนี้เหรอคะถ้าถามตอนนี้อยากกินอะไรหนูอยากกินพะแนงเนื้อเพราะว่าตอนนี้แบบอยากกินอะไรแบบแซ่บๆข้าวกล้องค่ะมันแบบข้าวสวยมันจืดไม่ได้เกี่ยวกับเฮลตี้อะไรเลยข้าวสวยมันจืดอะทุกคนแบบข้าวกล้องมันแบบมีเท็กเจอร์มีรสชาติอะไรเงี้ยชอบไปประเทศชอบไปญี่ปุ่นจริงๆไปแถบฮอกไกโดชอบหมดเลยอ่ะมันแบบสวยเกาะฮอกไกโดดีกว่าเอาเป็นแบบเกาะเลยดีกว่าชอบไปเกาะฮอกไกโดใช่ชอบความหนาวด้วยแล้วก็ชอบแบบบรรยากาศพวกธรรมชาติอะไรที่อยู่บนนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอินที่สุดยากจังหนังเหรอดูเยอะไปหมดเลยอะตอนนี้อิน Move to Heaven ค่ะเศร้ามากใช่แต่ว่าเป็นไม่กี่เรื่องที่ดูเอางี้ดีกว่าเพราะแบบไม่ใช่สายแบบว่าดูซีรีส์เกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นไม่กี่เรื่องที่ดูแล้วแบบชอบอะไรเงี้ยหนูจะยอมเป็นซอมบี้อะค่ะถ้าเป็นมนุษย์คนสุดท้ายบนโลกมันแบบแล้วรอบตัวไม่มีเพื่อนเราเลยอะซอมบี้มันยังมีแบบมีเพื่อนฝูงอะไรเงี้ยมีคนที่เป็นซอมบี้เหมือนกันอะไรเงี้ยไม่ชอบอยู่กับผู้คนแต่ถ้าอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้แบบเหลือคนเดียวอะไรเงี้ยมันก็จะแบบไม่เอาอะเชื่อฟังค่ะดื้อค่ะใช่เราก็ต้องหาแบบคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรดูแลเราได้ไงชอบฟังค่ะหมาค่ะภาพยนตร์ค่ะอยู่บ้านนอนค่ะใช่ค่ะเป็นคนชอบนอนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาให้ได้นอนสักเท่าไหร่เวลามีโอกาสที่ได้นอนก็เลยจะนอนให้เต็มที่เป็นเด็กหลังห้องค่ะจริงหนูเป็นเด็กหลังห้องจริงหนูเป็นเด็กแบบครูเกียรติอะแต่เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีนะแต่แค่เป็นเด็กแบบไม่ได้ผ้าพับไว้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเคี้ยวๆกับเพื่อนเราอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าไม่ดีกฎโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่ได้ทำแต่แบบไม่ใช่เด็กเรียบร้อยบอกนี้แบบกลางคืนค่ะภูเขาชอบเนี่ยค่ะเล่นเปียโนค่ะร้องเพลงอะไรไปเรื่อยๆซินซิไทเซอร์ค่ะหรือว่าเรียกอีกอย่างว่าก็เป็นกีตาร์ก็ได้
คือมันเป็นแบบเป็นซินชนิดหนึ่งที่มาในรูปแบบของคีย์บอร์ดสะพายอะไรเงี้ยคนเขาก็จะเรียกง่ายๆว่าคีตาร์เพราะมันเหมือนแบบเหมือนกีตาร์กับคีย์บอร์ดผสมกันอะไรอย่างงี้น้องชื่อว่านมสดค่ะเรื่องนี้ก็คือเป็นการสถาปนาชื่อมาจากหนูกับพี่ติ๊กช่วยกันตั้งค่ะเพราะว่าช่วงแรกๆก็คือเหมือนแบบว่าเหมือนพี่ติ๊กก็เห็นว่าเราเล่นอันเนี้ยแต่ว่าแบบพี่ติ๊กเขาก็พูดว่าเอาอันนั้นมาเล่นสิอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเหมือนเราไม่มีโค้ดเนมกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าพี่ติ๊กก็เลยแบบเสนอไอเดียว่างั้นตั้งชื่อให้มันไหมเราจะได้บอกว่าเรียกมันถูกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่ให้มันเรียกซินธิไทเซอร์มันก็ยาวนึกออกปะหรือว่าจะเรียกคีตาร์มันก็ดูธรรมดาเกินไปอะไรเงี้ยก็เลยตั้งชื่อให้มันว่านมสดค่ะเพราะว่ามันเป็นสีขาวหนูเล่นกีตาร์บ้างค่ะแต่ว่ากีตาร์อาจจะแบบไม่ได้เก่งมากเพราะแบบว่าฝึกเอาเองอะไรเงี้ยเล่นแบบเอาตามที่เราเข้าใจอะไรอย่างงี้ดีกว่าไม่ได้เรียนมาอะไรเงี้ยกลองค่ะไม่รู้ว่ารู้สึกว่ามันตีกลองแล้วมันเท่ดีอะไรเงี้ยเราชอบเพลงล็อกด้วยแหละเราแบบกลองมันเป็นส่วนหนึ่งของเพลงล็อกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าพอฟังแล้วมันแบบเคิร์มอะไรเงี้ยเราก็เลยอยากตีเป็นบ้างอะไรเงี้ย ไหนลองทำท่าตีกลอง ตึงก็ดีนะแต่ว่าหน้าหนูแบบนึกออกปะหน้าหนูแล้วแบบไปร้องเพลงล็อกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบคนจะเชื่อไหมว่าเราเป็นแบบเป็นล็อกเกอร์อะไรเงี้ยแต่หนูเป็นล็อกเกอร์พี่ติ๊กเพลงเราไงคะเพราะว่าถ้าเราไม่ชอบเขาที่สุดเนี่ยเราจะใช้ชีวิตลำบากนะคะตอนนี้ก็ต้องตอบโฮมแลนด์มิวสิกเลยทุกคนเพราะว่าโฮมแลนด์มิวสิกเนี่ยค่ะมีแต่ศิลปินที่หน้าตาดีค่ะมีคุณภาพ แต่ว่าถือว่าเป็นค่ายน้องใหม่ที่น่าสนใจมากๆในเวลานี้ค่ะทุกคนฝากเลยนะคะหนูนอนทุกเมื่อที่มีโอกาสอะ ก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเกิดแบบเรามีเวลาว่างอะไรเงี้ยแล้วแบบช่วงนั้นแบบไม่ได้มีงานเงินที่ต้องสะสางอะไรเงี้ยเราก็จะเลือกนอนเพราะว่าเหมือนเป็นการนอนตุนไว้อะทุกคนเพราะหนูก็จะมีช่วงที่แบบว่าไม่ได้นอนเลยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็จะแบบนอนทุกเมื่อที่มีโอกาสอย่างนี้ดีกว่าชื่ออะไรดีอะไม่รู้อะ ไม่รู้อะ อะไรล็อกกี้ไหม อุ้ยเหมือนหมาเลยอะชื่อล็อกกี้อะชื่ออะไรดีอะไม่รู้อะนึกไม่ออกอะไม่มีค่ะเป็นลูกคนเดียวค่ะกลัวแมลงทุกชนิดเลยค่ะที่เป็นแบบแมลงที่มี4 ขามากกว่า4 ขาขึ้นไปกลัวหมดเลยอยากเป็นหมาเพราะว่าชอบหมาอยากเป็นหมาในบ้านคนรวยจะได้แบบว่าใช้ชีวิตนอนแล้วก็กินนอนแล้วก็กิน ไม่ต้องทำอะไรลองทำท่าเป็นหมาก็น่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณพ่อหนูเป็นหมอคุณแม่หนูเป็นพยาบาลแล้วหนูก็เหมือนแบบปิดเทอมหรือว่าวันไหนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้ชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลแบบตลอดเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานอะไรเงี้ยเขาก็แบบไม่รู้จะเอาเราไปไว้ที่ไหนเราก็เป็นลูกคนเดียวแบบว่าไม่มีพี่น้องอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าชีวิตเราเหมือนแบบมันวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลหนูก็เลยเติบโตมาแต่กับอะไรที่มันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่มีสิ่งอื่นอยู่ในหัวเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ3 สิ่งติดตัวที่ขายไม่ได้มีโทรศัพท์ค่ะมี iPad แล้วก็มีลิปสติกค่ะทุกคนเพราะถ้าปากไม่แดงมันจะไม่มีแรงทำอะไรนะคะอยากล่องหนได้ค่ะจะไปไหนไม่รู้อ่ะรู้สึกว่าแบบถ้าเราแบบล่องหนได้เราจะแอบไปทำอะไรก็ได้ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะหลายๆคนก็คืออยู่มานานมากๆแล้วตั้งแต่แบบไม่เข้าวงการมาแรกๆเลยหรือว่าหลายๆคนอาจจะเพิ่งมารู้จักกันเมื่อไม่นานมานี้นะคะยังไงก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่ติดตามกันนะคะแล้วก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะก็รู้สึกแบบรักทุกคนมากๆอ่ะรู้สึกดีทุกอย่างที่ทุกคนแบบว่าคอยเมนชั่นมาให้กำลังใจหรือว่าส่งข้อความอะไรมาคือแบบว่าเราสัมผัสได้หมดถึงแบบกำลังใจที่ทุกคนส่งมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณมากๆจริงๆยังไงก็ฝากผลงานนะคะทุกคนฝากเข้าไปฟังเพลงนี่ข้างในมีใครอยู่ไหมให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากผลงานของน้องๆอีก2 คนที่เหลือด้วยนะคะยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะฝากคอมเมนต์มิวสิกด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ